ส้มรอยแตกครับแก้มหน้าไฟเบอร์ผมเปิดมันขึ้น1 มิลแล้วข้างหลังก็ติดไฟเบอร์แล้วก็โปสีเรียบเลยครับดูสิจะทนไหม
เสร็จแล้วครับลงแลกเกอร์ไปผมเปลี่ยนจากแก้มหน้าเป็นกาบข้างแทนนะครับเพราะว่าตอนพ่นแก้มหน้าสีมันเกิดอาการครับแต่ผมเอาให้ดูเนี่ยนี่ครับสีที่ผมใช้พ่นเป็นสีทินเนอร์ครับแล้วมันเหมือนมาโดนสีเก่ามันเลยเกิดอาการแต่ก็แค่รอให้มันแห้งแล้วก็ขัดแล้วก็พ่นใหม่ครับแก้ได้เรามาดูกันครับ36 Partเงาดีนะครับผมว่าโอเคอะแมลงนี่แมลงผมก็ไม่ 100% perfect แต่มันก็ใช้ได้นะผมว่าโอเคตอนที่2ก็ประมาณนี้แหละครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็มาพ่นเหลือโป่งหลังแล้วก็พ่นแก้มหน้าใหม่แล้วก็มีกระจกมองข้างมีเปิดประตูแล้วก็มีสปอยเลอร์ของเล็กๆแล้วครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับแล้วเดี๋ยวเสร็จก็จะมาประกอบแล้วก็ใส่ล้อแล้วก็จัดฟิตมันต้องรอชมกันครับไงถ้าชอบผลงานก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีมาอีกเยอะคลิปตอนที่2ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันตอนต่อไปครับผม